แล้วนี่นะคะเราก็ร่องเรือแล้วก็ออกมาช้อปปิ้งออกมาเดินในหมู่บ้านกันอย่างสนุกสนานเพลินใจมากอากาศก็เย็นแล้วพอไปเจอน้องคนหนึ่งน่ารักมากเมื่อกี้คลาดกับตากล้องนิดหน่อย แต่เดี๋ยวจะอัพรูปลง IG ให้ดูว่าน้องคนนี้แบบน่ารักมากอ้วนๆแก้มชมพูคือเราไปลุมกันหน้าร้านแม่ของเขาเพื่อถ่ายรูปกับน้อง แต่น้องเขาน่ารักมากจริงค่ะก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปขึ้นบัสกันแล้วนะคะแล้วก็จะไปรับประทานอาหารกันต่อนะคะไม่รู้ว่าลงโซเชียลค่ะไปแล้วภาพชัดเจนหรือเปล่านะคะเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเน็ตจะดีเน็ตจะชัดเจนขนาดไหนยังไงก็ฝากด้วยนะคะถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูนะ